สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสมรภูมิธุรกิจร้านอาหารที่กำลังร้อนระอุมากนะครับก็คือตลาดซุกี้ในไทยโดยเฉพาะการขับเคี่ยวกันระหว่าง MK เจ้าตลาดเดิมกับซุกี้ตีน้อยที่มาแรงมากๆแถมยังมีเรื่องล่าสุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ด้วยค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจจริงๆนะคะไม่ใช่แค่แข่งกันธรรมดาแต่มันสะท้อนการปรับตัวกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้นแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปด้วยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันค่ะจากหลายๆแหล่งข้อมูลเลยครับมาเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดก่อนเลยตลาดซุกี้ชาบูบ้านเรานี่มูลค่ามันมหาศาลจริงๆนะครับใช่ค่ะล่าสุดปี 67 นี่ก็น่าจะประมาณ 23,000 ถึง 25,000 ล้านบาทได้ค่ะใหญ่มากและเทรนด์บุฟเฟ่นี่คือมาแรงมากเลยโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดเนี่ยใช่ค่ะปัจจัยหลักๆเลยคือคนมองหาความคุ้มค่าราคาที่แบบว่าแน่นอนจับต้องได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยบุฟเฟ่ก็เลยตอบโจทย์ได้ดีมากทำให้ตลาดนี้โตเร็วแล้วก็มีผู้เล่นที่เด่นชัดขึ้นมาก็คือซุกี้ตีน้อยไงคะใช่เลยครับตีน้อยนี่คือเปิดตัวปี 62ค่ะแป๊บเดียวเองโตเร็วมากอะจริงๆด้วยราคาเริ่มต้นที่219 บาทใช่ค่ะเข้าถึงง่ายไม่รวมน้ำไม่รวมแวตนะครับแต่ก็ถือว่าดึงดูดมากแล้วยังเปิดถึงตี 5อีกอันนี้เป็นจุดขายสำคัญเลยจับกลุ่มวัยรุ่นคนทำงานกลางคืนได้ดีมากกลยุทธ์เขาคืออะไรครับทำไมถึงแบบโตพรวดพลาดได้ขนาดนี้กลยุทธ์เขาชัดเจนมากค่ะคือเน้นวอลลุ่มใช่ค่ะคือเน้นดึงลูกค้าเข้าร้านให้ได้เยอะที่สุดกำไรต่อหัวอาจจะไม่สูงปรี๊ดแต่พอคูณด้วยจำนวนลูกค้ามหาศาลมันก็กลายเป็นรายได้กลายเป็นกำไรที่เยอะมากอ๋อเข้าใจละปี 67 นี่ทำรายได้ไป 7,075 ล้านบาทนะคะแล้วที่น่าทึ่งมากๆคือไตรมาส 1 ปี 68 เนี่ยกำไร 271 ล้านบาทแซงหน้า MK ที่ทำได้ 234 ล้านบาทเป็นครั้งแรกเลยโอ้โหครั้งแรกเลยเหรอครับสำหรับแบรนด์อายุแค่ 6 ปีนี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาเลยค่ะนี่เป็นเรื่องใหญ่ในวงการเลยนะขณะที่ MK ซึ่งเป็นเจ้าตลาดมาเกือบ 40 ปีภาพจำคือร้านครอบครัวคุณภาพดีบริการเยี่ยมค่ะภาพลักษณ์แข็งแกร่งมากแต่ก็เจอความท้าทายหนักเหมือนกันทั้งยอดขายรวมปี 67 ที่ลดลงแล้วก็กำไร Q1 68 นี่ลดลงไปเยอะเลยนะ 32.6% เทียบปีก่อนค่ะกระทบราคาหุ้นด้วยเหมือนกัน MK เขาก็พยายามปรับตัวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับใช่ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีแตกแบรนด์อย่าง MK Life ที่เน้นสุขภาพหรือ MK Go ที่พรีเมียมขึ้นครับผมเคยเห็นอยู่แต่ดูเหมือนว่าการขยายสาขาของแบรนด์รองพวกนี้มันอาจจะทำได้จำกัดนิดนึงไม่สามารถสเกลหรือขยายวงกว้างได้เท่าที่ควรการลองทำโปรบุเซ่299ในแบรนด์ MK เองเนี่ยก็สร้างกระแสได้นะช่วงหนึ่งใช่คนฮือฮามากแต่ก็เจอปัญหาเรื่องบริการเรื่องความพร้อมแล้วก็อาจจะไปกระทบภาพลักษณ์แบรนด์เดิมที่สร้างมานานด้วยแล้วทางออกล่าสุดของ MK ก็เลยเป็นการเปิดแบรนด์ใหม่ถอดด้ามเลยชื่อโบนัสซุกี้ใช่ค่ะผ่านบริษัทย่อยชื่อคุ้มจำกัดชื่อก็บอกเลยนะคุ้ม ชื่อชัดเจนมากอันนี้น่าสนใจมากครับทำไมเขาถึงเลือกสร้างแบรนด์ใหม่ไปเลยแทนที่จะปรับแบรนด์เดิมก็เป็นการเดินเกมที่หลายคนคาดการไว้นะคะคือสร้างแบรนด์ใหม่มาเพื่อชนในตลาดแมสโดยตรงเลยจะได้ไม่กระทบแบรนด์แม่คือ MK ที่ภาพลักษณ์ค่อนข้างพรีเมียมกว่าอ๋อแยกกันชัดเจนใช่ค่ะแล้วดูราคาตั้งมาสิคะ219 บาทเท่าตีน้อยเป๊ะเท่ากันเลยรวมน้ำรวมแวตก็279 บาทมีเมนูประมาณ60อย่างเปิดเที่ยงวันถึงตี 5เหมือนตีน้อยทุกอย่างเลยเหมือนเป๊ะเรียกว่าก๊อปปี้โมเดลมาเลยก็ได้นะเนี่ยเป็นการประกาศสงครามราคาในเซกเมนต์นี้แบบชัดเจนมากๆค่ะสาขาแรกที่โรบินสันสระบุรีเปิด16 กรกฎาคม 68 นี้แล้วมีโปร1แถม1ด้วยเปิดตัวแรงมากค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็น่าสนใจว่าตีน้อยเองก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเขาทำอะไรครับพอ MK ขยับลงมาเล่นตลาดล่างใช่ไหมคะตีน้อยกลับสวนทางเลยเริ่มเสริมความพรีเมียมมากขึ้นเช่นเปิด TN Lounge เป็นห้องรอคิวหรูๆหรือพัฒนาระบบสมาชิก CRM โหมีห้องรอคิวหรูด้วยเหมือนพยายามสร้างความแตกต่างแล้วก็รักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้พร้อมๆกับที่เขาก็ยังขยายสาขาไปต่างจังหวัดเรื่อยๆเหมือนสลับบทบาทกันเลยนะครับเนี่ย MK จากพรีเมียมลงมาลุยตลาดแมสตีน้อยจากแมสเริ่มเติมความพรีเมียมน่าสนใจมากค่ะ
ถ้ามองลึกลงไปในการต่อสู้ครั้งนี้ MK เขามีแต้มต่ออะไรบ้างครับในการลงมาแข่งแบบนี้ ถึงแม้จะดูเหมือนปรับตัวช้าไปบ้าง แต่ MK ก็มีแต้มต่อสำคัญหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือจำนวนสาขาที่ครอบคลุมกว่ามาก 430 กว่าแห่งทั่วประเทศ อันนี้คือเครือข่ายที่แข็งแรง ครับ มากกว่าตีน้อยเยอะ และที่สำคัญมากๆ คือระบบ supply chain แล้วก็โลจิสติกหรือการจัดการเรื่องวัตถุดิบการขนส่ง MK ทำตรงนี้มานาน ระบบเขาแข็งแกร่งมาก ซึ่งเป็นหัวใจของการคุมต้นทุนและรักษาคุณภาพในธุรกิจร้านอาหารสเกลใหญ่ๆแบบเนี้ย อ๋อ ใช่เลยจุดนี้สำคัญมาก ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ตีน้อยอาจจะยังต้องใช้เวลาพัฒนาเพื่อรองรับการเติบโตที่เร็วมากๆของเขา มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจครับ เขาบอกว่าการที่ MK เปิดโบนัสสุกิเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ลงมาแข่งตรงๆ แต่อาจจะเป็นกลยุทธ์เหมือนวางกับดัก หรือแบบขยายแนวรบเพื่อชะลอการเติบโตของตีน้อยไปในตัวด้วย มุมมองนี้เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้สูงเลยค่ะ คือการที่ MK ซึ่งเป็นรายใหญ่มีสายป่านยาวกว่าเยอะเนี่ยลงมาเล่นในตลาดนี้เต็มตัว มันจะเพิ่มแรงกดดันให้ตีน้อยมากๆเลยนะคะ การแข่งขันมันสูงขึ้นทันที ครับ การขยายสาขาใหม่ๆ ของตีน้อยอาจจะยากขึ้น ใช่ค่ะ อาจจะยากขึ้น ต้นทุนอาจจะสูงขึ้น หรืออาจจะกระทบกับวอลลุ่มลูกค้าต่อสาขา ซึ่งสำคัญมากกับโมเดลบุฟเฟ่ที่เน้นจำนวนลูกค้าเยอะๆ การมีคู่แข่งรายใหญ่ที่แข็งแกร่งลงมาในสนามเดียวกันเนี่ย มันอาจจะบีบให้ตีน้อยต้องปรับแผน หรือว่าเดินเกมลำบากขึ้น ชะลอการเติบโตลงได้ค่ะ เป็นเกมที่ซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ แล้วในอนาคตเราอาจจะได้เห็น MK ใช้กลยุทธ์แบบผสมผสานหรือไฮบริดมากขึ้นไหมครับ แบบว่าสาขานี้ขายเอลคาร์ทสาขานี้เป็นบุฟเฟ่ต์ มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะที่เราจะเห็น MK ใช้กลยุทธ์แบบไฮบริดมากขึ้น คือสาขาไหนทำเลดี กลุ่มลูกค้าเดิมแข็งแรง ขายเอลคาได้กำไรดีก็คงไว้เหมือนเดิม แต่สาขาไหนที่อยู่ในพื้นที่ที่การแข่งขันบุฟเฟ่สูง หรือลูกค้าเน้นความคุ้มค่ามากๆ ก็อาจจะปรับเป็นโบนัสสุกิหรือเป็น MK บุฟเฟ่รูปแบบอื่นไปเลย เพื่อความยืดหยุ่น ครับ ปรับตามสถานการณ์ไป ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ๆเลยคือการแข่งขันรอบใหม่นี้ ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆแน่นอน ทั้งจากตัวเลือกที่มากขึ้น แล้วก็ราคาที่น่าจะแข่งขันกันดุเดือดขึ้นด้วย โอ้โห เป็นศึกที่ซับซ้อน น่าติดตาม แล้วก็มีหลายมิติให้เราจับตาดูจริงๆครับ ทั้งกลยุทธ์ การสร้างแบรนด์ การตอบโต้ของแต่ละฝ่าย ใช่ค่ะ ศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่นอน การเปิดตัวโบนัสสุกิของ MK เนี่ยถือเป็นการจุดพลุสงครามราคาแล้วก็เรื่องความคุ้มค่ารอบใหม่ ที่ต้องจับตาดูผลกระทบต่อภาพรวมตลาดสุกี้ในระยะยาวอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ มีคำถามที่น่าสนใจอยากชวนให้เก็บไปคิดต่อเหมือนกันครับว่า ท่ามกลางสงครามราคาที่มันดุเดือดขนาดเนี้ยแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาจะรักษาสมดุลระหว่างราคาที่ต้องดึงดูดใจกับคุณภาพและประสบการณ์ที่ลูกค้าก็ยังคาดหวังในระยะยาวได้ยังไง นั่นสินะคะ แล้วก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆ หรือคลื่นลูกใหม่ กระโดดเข้ามาในสนามนี้อีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ